สียประตูแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะแย่งบอลคืนกลับมาได้นะครับเลเวอร์เซนมันมีภาพแบบนี้อยู่คือเล่นเหมือนทีมใหญ่ขึ้นแล้วในทางบูเดสติก้าเนี่ยเขาเคยมีวิเคราะห์วิธีการเล่นทางเลโซเขาไม่เป็นประสบการณ์ว่าเลเวอร์เซนเล่น5-5นะครับคือเวลารับเนี่ยเล่น5 คนก็คือจะได้3เวลาลุกเนี่ยเล่น5 คนก็คือ3 ตัวก็ได้จะเป็นแบบเล่นทำงานกันเป็นทีมแบบเนี้ยแล้วก็ถ้าเวลาเสียบอลเนี่ยตรงกลางเขาจะเน้นมากๆคือไม่ให้บอลมาทะลุมาตรงกลางเลยคือเสียบอลนะเขาจะเล่นตรงกลางให้เข้มข้น ไอ้นี่นะถ้าคนหนูนี่แป๊บเลยมัน 5-5เนี่ยคือแป๊บเลย ลักษณะแบบนี้พี่แล้วก็เขาจะไม่ยอมให้เจาะตรงกลางแบบเร็วเวลาเสียบอลนะผู้ต่อสู้เนี่ยจะโต้กลับเนี่ยต้องออกด้านข้างหรือถ้าแบบโอเคถ้าเห็นว่าไม่อยู่ตัดเบาเลยแต่ว่าหลักการคือให้ออกด้านข้างถ้าออกด้านข้างปุ๊บบอลโต้มันจะมาช้าเร็วเส้นยังไม่เคยเสียประตูจากเขาจะช้าตอนที่เขาเข้ามาทำทีมทีมให้เราเสียประตูจากเขาจะถูกปล่อยมากรวมไปถึงเสียประตูจากโอเพนเพลย์ทั่วไปนะแล้วแต่อารอนโซมาเกมรับมันเห็นชัดเจนเสียทีฤดูกาลนี้ยังไม่เสียประตูจากการโต้กันของคู่แข่งมันต้องมีอะไรแล้วเพราะนั้นนี่คือวิธีการเล่นที่มีการวิเคราะห์เยอะที่หรือว่าการทุ่มเทของเขาเนี่ยวิงแบ็กของข้างจะสำคัญมากหลักๆเลยคือปริงโกงที่มีทางขวาก็มีความเร็วเวลาเซตเกมบุกเนี่ยคือตรงเนี่ยทะลุไปเลยไปยืนเป็นตัวลูกตัวที่4ร่วมกับกองหน้า3 คนนะอเล็กซิมาโร่แบ็กซ้ายเนี่ยวิงแบ็กของข้างจะยืนเป็นแบ็คแล้วก็ตัวขวาแบ็คโอวาเนี่ยฉีกมายืนเป็นแบ็คขวาแล้วลักษณะยืน4ไอ้ปริงโกงขึ้นไปแล้วก็ซิมาโร่เนี่ยก็จะหาจังหวะขึ้นไปถ้าทีมไม่ให้ของเพราะนั้นในจังหวะบุกสุดท้ายแล้วเนี่ยเร็วได้จะมี5ซิมาโร่ซ้ายปริงโกงขวาวอลเลนเวิร์สตัวหน้าเข้ามาแล้วก็โบดิเฟสนะครับตอนนี้โบดิเฟสก็เจ็บก็ต้องใช้ทักทิกแล้วก็ไปดึงเอาไอ้เจ้าเกียร์เซียมาจากเบติสนะเพราะนั้นตรงเนี้ยหัวใจสำคัญของเลเวอร์เซนมันมีหลายจุดผู้กลางสำคัญมากๆแต่ว่าก็สำคัญไม่ได้เยอะไปกว่าผู้กลางตัวรุกซึ่งมีวอลเลนเวิร์สซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเพลย์เมคเกอร์ที่ขาดไม่ได้เขาจะเล่นด้วยกันเป็น4 เหลี่ยม4 ในช่วงที่เจ็บก็ ช่วงที่เจ็บก็เป็น เลย ทีม ทำให้ทีมนะ มันหลากหลายอ่ะคือเท่าที่ลองดูผมก็ลองดูบทวิเคราะห์อะไรต่างๆที่แบบมีคนเขาวิเคราะห์เรื่องฟุตบอลดูเลเวอร์เซนมันมีความหลากหลายจริงในการขึ้นเกมแต่ละครั้งคือมันเดี๋ยวก็เล่นเซตนี้กลุ่มนี้เดี๋ยวมาเล่นเซตนี้กลุ่มนี้หรือว่าหมุนตรงกลาง4 คนคือมันทำได้หลายรูปแบบ เกมด้านเดินกำลังใจเขาคิดไปด้วย ตัวนักเตะคิดไปด้วยคืออัลโซ่เก่งที่ว่าเขาถ่ายทอดความฉลาดหรือว่าการอ่านเกม แก้ปัญหาการเกม คือทีมที่เล่นแบบนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนที่มีบอลเล่นได้อย่างเดียวคือคนที่ไม่มีบอลก็สำคัญตรงนี้ได้รับคำชมมากว่าเลเวอร์เซนเนี่ยเล่นเป็นระบบที่มันชัดเจนคนไม่มีบอลเนี่ยยิ่งสำคัญเลยทำไมเขาถึงไปอยู่ตรงนั้นทำไมถึงวิ่งขนาดนี้เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่สุดท้ายเนี่ยเครดิตมันขมวดรวมมาที่อารอนโซทำได้ เขา ดี เป็นธรรมดาเพราะว่าเคยดูที่ทำโค้ชที่ทำเล็กๆของโค้ชมาเรื่องการยืนตำแหน่งนักเตะอันดับหรือการขึ้นจังหวะเข้าทำนะเจ๊ของเลเวอร์เซนน่ะต้องสังเกตดูทุกครั้งนะขึ้นทางด้านข้างเลยนะจริงๆเลเวอร์เซนขึ้นเกมเนี่ยขึ้นครบทุกด้านเลยนะก็คือขวาซ้ายกลางขวากลางซ้ายหรือว่ากลางเนี่ยสัดส่วนถ้าขึ้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะใกล้เคียงกันไม่ได้ว่าหนักซ้ายหรือหนักขวาเลยนะตรงกลางไม่ใช่แต่ตัวส่วนใหญ่เนี่ยโอเคมันได้จากตรงกลางแต่ว่าเกมที่ขึ้นริมเส้นไม่ว่าจะเป็นทีมาโดหรือว่าปริมโกสังเกตดูว่าในจังหวะช็อตทุกครั้งแล้วไม่ล็อกด้วยว่าเป็นใครคือมันอยู่ที่ว่าจังหวะถ้าเพื่อนตรงนั้นถ้าเพื่อนกับบอลเลเวอร์ไม่พร้อมผมอยู่ใกล้กว่าผมต้องไปต้องอยู่ตรงนั้นถ้าสังเกตดูถ้าขึ้นทางซ้ายเนี่ยตรงกลางต้องมีอาจจะมีโบดิเฟสขวามันจะมาแล้วจะอาจจะเป็นขึ้นโกงก็ได้หรืออาจจะเป็นโยนัสออฟมันอยู่นั้นก็ได้แต่ว่าโดยคล้ายๆกับว่าเป็นภาคบังคับของโรโซ่เลยว่ามึงต้องไปอยู่ตรงนั้นนะมึงต้องไปอยู่ตรงนั้นไม่เพราะฉะนั้นจังหวะเขาทำท่านบอลที่ด้านข้างหรือเสา2จะไม่มีโดนจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะแล้วก็มันก็ต้องอาศัยความฟิตอะไรหลายอย่าง ให้ตัวสปอร์ตไดเรคเตอร์ ก็เป็นไซโมโลเปส มันน่าจะมี ส่วนจริงๆนะลิเวอร์พูลด้วยกำลังหาอยู่ ไม่ผมจะบอกว่า แต่เราตอบ ตีกันวันที่2 คนบอกว่าการดิวตีมาโร่มาตีมาโร่ในปีก่อนที่จะย้ายมาอยู่ในผลงานกับเบนฟิก้าก็เก่งมากอายุยังไม่มากแล้วก็มีทั้งแอสซิสต์มีทั้ง โอ้ฟรีคิกนี่ผมว่าน่าจะเป็นเบอร์ท็อป3ในลีกฟรีคิกนะไม่ว่าจะโยนหรือว่าจะยิง แล้วถ้ายิงนี่หายผลในเกมที่เสมอกันเนี่ยนะพี่กบ2-2เขายิงตีเสมอ 1-1ก็ทำให้ถึงนะอลอนโซ่ชาเดโซ่ให้สัมภาษณ์หลังเกมเขาบอกว่าก็เห็นเพราะผมเห็นทีมได้ฟรีคิกระยะนั้นนะผมรู้แล้วว่าลุ้นประตูแน่นอนคือลุ้นอย่างจริงจังเลยว่าเป็นประตูได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ได้ลุ้นประตูแน่เพราะว่าอเล็กซิมาโร่เนี่ยมันทำให้เห็นตอนซ้อมตลอดเป็นคนที่ยิงฟรีคิกผมว่าตอนนี้มันก็เบอร์ต้นๆของวงการแล้วอ่ะนะอเล็กซิมาโร่เนี่ยมายังไงเหมือนกันนะตอนเดวิดก้าโอเคก็จะดังแต่ว่าที่เป็นฟรีคิกตีก่อนที่ซิมาโร่มาก็ได้แชมป์ยุโรปได้แชมป์โคเทลีแล้วก็ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ไปถึงรอบ8ทีมได้เหมือนกันซึ่งก็ถือว่ามันก็สุดของศักยภาพทีมของเดวิดก้าแล้วไอ้ตัวนี้มันเล่นดีไอ้คนอื่นมันมองข้ามไม่เห็นนี่ก็เลเวอร์เซนไปเจอมาแล้วก็ได้มาซื้อกำไรแบบมหาศาลเขาเรียกหรือเปล่าว่ามันมีข่าวว่าเชลซีอยากได้ใครอยากได้กิโมโน่หรือว่าอยากได้อลอนโซ่อ๋อมันดี
ถุงหลังผ่าน20 นัดด้วยแต้มเยอะแค่ขนาดนี้ได้แต้มขนาดนี้เยอะขนาดนี้ทั้งคู่นะครับไม่เคยมีครั้งไหนที่จ่าฝูงกับบอลสมุนเจอกันในนัดที่20แล้วแต้มรวมกันเยอะขนาดนี้102 แต้มปกติอ่ะบาเยร์นเขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมถ้าเขาดีเขาจะไปคนเดียวไอ้ทีมอื่นอ่ะมันจะมีทำแต้มร่วมกันใช่วัดคุณเดี๋ยวเพื่อนจะแพ้เลยแบบไม่ควรแพ้ขาดเลยส่วนเกมรับก็แน่นอนว่าเสียประตูน้อยที่สุดในลีก14 คะแนน14 ประตูแล้วก็ยิงไป52ซึ่งที่เสียเนี่ยเสียเยอะมากผมกลัวว่าเลเวอร์เซ่นเนี่ยจะทำสถิติไว้พ่ายทุกการเอาแต่มาเลยแต่ลงไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้นะจริงๆนะแล้วถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมก็เป็นไปได้นะที่พยายามไม่ได้แต่ว่าเหมือนเราดูดิที่ตกหันไปบาเยร์นมันไม่ปล่อยอ่ะมาอย่างนี้ก็ชนะ 1-0 ชนะ 1-0ก็บาเยร์นตอนนี้ฤดูกาลนี้โดนวิจารณ์เยอะว่าชนะแต่ไม่บาเยร์นนี่คุณบาเยร์นก็ผ่านนะชนะน้อยก็โดนได้บาเยร์นไม่สายตาคุณคือเข้าตัวรอดได้ในแต่เกมด้วยความเก่าเขามาเที่ยวแล้วโอเคเขามีเกมก็ยังมีได้แล้วก็ประจักษ์พูดเขาเล่นกันเหมือนกับว่าต่างคนต่างเค้นความสามารถกันแต่ในภาพรวมผมน่าดูเล่นแต่ว่าประวัติของเดวิดก้าเนี่ยมันบอกอะไรกับเราแน่นอนนะครับเหมือนนักกีฬาที่ดูการเล่นเขาทำได้หรือว่าหนักนั่นอีกอย่างชาเก้ก็เล่นแพ้แล้วก็บาเยร์นต้องยิงชนะแล้วก็ลูกฟรีคิกก็ชนะวินาทีสุดท้ายเลยลูกนั้นเป็นชนะหรือตัวเร็วก็เองก็เคยเจอปี2000นั่นก็บาเยร์นล้วนๆวินาทีนั้น11 2 แล้วก็เข้าถึงนัดสุดท้ายไปเดินที่ขอแค่เสมอไม่ต้องถึงแพ้ขอแค่เสมอก็เป็นแชมป์เพราะนำอยู่3 คะแนนแล้วก็มีเจ้าหลักที่เล่นมาดีตลอดทำให้ตัวเองมันเกิดแบบนี้ขึ้นกับทีมเนี่ยบาเยร์นก็ทำให้ชนะตลอดว่าท้ายแล้วท้ายแล้ว11 นัด10 ปีแล้วบาเยร์นก็ท้ายแล้ว10 คราวแล้วนะเป็นเดี๋ยวแฟนที่เสียเขาดุด้วยอย่างนี้คนเชียร์คนเยอะเชียร์บาเยร์นใครที่เชียร์บาเยร์นก็คุยง่ายนะเขาก็อยากเห็นอะไรที่แปลกใหม่ด้วยทั้งหลายทั้งปวงนี่เองนะมันก็ทำให้ชื่อเสียงแล้วก็ออร่าของมันก็เป็นประกายที่เล่นแพ้ไม่แพ้ใครเลยด้วยก็ประจวบเหมาะกับที่ต้องหาโค้ชอยู่ประจวบเหมาะกับที่ต้องหาโค้ชกันอยู่นะตอนนี้ไปนี้นะในบูเดสลิก้าก็ดีมาเล่นในยูโรปาลีกก็ดีก็ชนะรวดทีมชนะรวดไม่ต้องมีคำนึงว่านัดนี้แพ้ได้จะทำอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาต้องไปรอในรอบ16 ทีมนะใช่พอเยอะคุณเป็นแชมป์กลุ่มแล้วเราก็เจอไปก็เป็น2แต่ก่อนที่เจอร์เก้นคล็อปจะประกาศว่าฤดูกาลแล้วออกชื่อของอาร์โต้ก็เริ่มถูกลงในการสื่อว่าเหมือนว่ามีข้อตกลงกับทางในเวอร์ว่าถ้ามีทีมที่มาติดต่อบาเยร์นเรียลมาดริดลิเวอร์พูลต้องปล่อยเกียวเขามาบอกแล้วว่าไม่มีข้อตกลงแต่มีเจนนายคือเนี้ยเขามีเจนนายคือเนี้ยเป็นแบบนี้คือเขาใช้คำนี้เลยว่าไม่มีดีลแต่มี agreement ซึ่งบางครั้ง agreement แม้ไม่ official แต่มันเป็น agreement ก็คือสัญญาลูกชายไม่รู้ว่าผ่านไม่ได้ก็คือ3 ทีมเนี้ยเพราะความที่แน่นอนว่าเคยเล่นด้วยเป็นร่วมมีส่วนร่วมในความสำเร็จแล้วพอเยอร์เก้นประกาศนี้อันนี้ก็ติ๊กแต่ลิเวอร์พูลนอนจ่ายน้ำหนักกันอยู่แล้วก็เห็นหน้ามันโซ่ลอยมาไม่เคยดูเลยมาดูเส้นไปทำกันบ้านไปดูกันหน่อยโดยเฉพาะในคืนนี้ที่เกมนี้ออกอากาศนะก็ไปดูกันหน่อยเพราะเป็นเกมใหญ่ด้วยคือยังมีโอกาสได้ดูบ่อยขึ้นเพราะความที่บ้านอีกหลังที่ต้องอยู่เสาร์ที่เนี่ยก็ทีวีด้วยแล้วก็ใช้จอดูใช้ดูที่เนี่ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีจอเล็กๆไม่ได้หน่อยแต่จะไม่ได้เขาเป็นทีมที่สนุกนะคือค่าเฉลี่ยการประตูเขาเนี่ยสูงสุดแล้วในบรรดาที่พูดเรื่องแฟนบอลก็เยอะสุดคือแบบไม่ได้ผ่านมันดีเลยว่าเราอาจจะผ่านก็เคยดีเลยมากกว่าทีมบอลก็ใส่กันสุดแต่ว่าหลังจากพักเบรกที่3กลับมารู้สึกไม่ได้ดีสุดเลยผมว่าก็รอดูว่าคือแบบนี้เดี๋ยวมันต้องตัดอั้นก็มีสัปดาห์ที่ยิงในทีละได้อะไรเงี้ยคิดว่าสมมติว่าเนี่ยเป็นสมมติว่าลิเวอร์พูลวิ่งแต่สมมติอย่างนี้อยากได้แฟนเพราะคุณสื่อก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกันผมเนี่ยอยากได้ไม่ใช่เป็นตัวนะได้แต่เป็นไรเดอร์คิดว่ามันน่าจะเป็นการสานต่อแนวทางได้อันนี้อันดับ 1ของผมเลยก็คือไรเดอร์ส่วนใหญ่ก็คิดแบบนั้นเพราะคนอยากเห็นการสานต่อสิ่งที่เขาวางเลยแล้วบางคนก็กลัวว่าถ้าสมมติว่าถ้าเป็นชาเบียร์ลองโซ่มาจริงเขาจะเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลไปเป็นแบบของเขาอีกแบบนึงก็ต้องทำอยู่แล้วแหละก็จริงแล้วมันเกิดว่าเราไม่รู้คนนะมันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามันก็มีทั้ง2แบบเนี่ยมันก็มีทั้งที่ประสบความสำเร็จสานต่อได้กับสานต่อแล้วก็พังได้ใช่ไหมครับแล้วก็มันก็เหมือนว่าเข้ามาแล้วเปลี่ยนแล้วบางทีเนี่ยเกิดว่าเข้ามาแล้วต่อยอดเปลี่ยนระบบเลยก็ได้หรือคุณพุ่งทะลุก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าโอเคถ้าถามผมอยากเดินทางแนวนี้ก่อนซึ่งไรเดอร์ก็ทำงานกับเขามาเขาก็น่าจะเป็นคนที่ใกล้เคียงที่สุดแต่ของไรเดอร์เป็นการยืนยันว่าไม่หมายถึงว่าบางคนอาจจะว่าประกาศเอาไปก่อนเขาออกไปสตาร์ทพร้อมกับท็อปแต่ว่าแล้วก็ไปตั้งกับใหม่อันเนี้ยพออ่านสัมภาษณ์เขาเปิดใจแล้วไม่แล้วแถมจะทำให้เห็นอีกว่าเขาคิดเรื่องนี้กันมาก่อนแล้วก่อนที่เราจะมีข่าวลือเรื่องหนังเรื่องใดๆเขาไม่ไปพักกับท็อปเลยหรือว่าถ้ารับงานก็คุณที่อื่นอย่างนี้ป่ะเขาจะไปเป็นเฮดโค้ชนั่นแหละจะเริ่มไปเติบโตแต่จะโตหรือเปล่าไม่รู้นะที่หนึ่งไม่อยากเป็นผู้ช่วยใครแล้วยอมเป็นผู้ช่วยแค่ท็อปคนเดียวเขายกมือถือขอจบไปเพราะเขาแต่เราก็มองว่าแต่หลังจากนี้ไม่ได้แทนท็อปเลยตรงวันหลังถ้ารายได้ที่สุดตัวเองแล้วได้ก็แน่นอนว่าไม่รู้ให้ต่อขั้นก่อนอันนี้เป็นไปได้ถ้ารายได้เป็นช้อยที่1แล้วมีช้อย2 3ไหมโอเคต้อง3ช้อย2คือเป็นโรนโซ่นี่แต่ว่าใจจริงก็ไม่ได้อยากได้งานแต่มันไม่ควรเขาเลยอยากได้มาก่อนคือผมว่าทั้งหมดทุกคนว่าถ้าเราต้องการให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จต่อเนี่ยมันต้องโค้ชระดับนี้ที่รายเดือนสุดติดเท่านั้นหรือแค่ควาโดล่าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไงก็คุณยากแล้วคุณเป็นอลอนโซ่ที่เป็นเบอร์2อลอนโซ่โดนโยงไปถึงซิตี้ด้วยนะหลังจากยูเอฟ
ช่วยกันทั้งทีมคือถ้าไล่บีบด้านบนเนี่ยหลังมันต้องขยับขึ้นไปด้วยคือปิดช่องว่างแล้วก็ต้องใช้แรงแบบนี้คือเป็นวิธีการเล่นของบอลสมัยใหม่ต่อบอลจากแนวรับขึ้นไปดึงขึ้นมาแล้วก็โจมตีในที่ที่ว่างมันแนวทางคล้ายๆอลอนโซ่แต่ว่าอาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันเล็กน้อยอะไรเงี้ยในการยืนของกองกลางอะไรแต่ว่าแนวทางวิธีการเนี่ยเป็นแบบนี้แต่ว่าเดซาบี้เขาก็ยังในความเหมือนเสน่ห์ของเขาหรือว่าคาแรคเตอร์ของเขาเนี่ยเรายังไม่ถึงใจกันเราถึงใจอลอนโซ่มากกว่าอย่าไปเทียบกับเขาสิแต่กับเดซาบี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากกว่าอลอนโซ่นะคือเขาไม่รื้อของเก่าจากการที่เราอยู่ในบ้านคือแล้วเขาเปิดบ้านทำบ้านใช้น้ำในปริมาณนั้นตัดได้อันนี้น่าสนใจอันนี้คือที่ชอบเดซาบี้นะนอกเหนือจากเกมรุกและอีกตำแหน่งที่สำคัญก็คือผู้บริการกีฬาเนี่ยผมว่าเพราะว่าในแนวทางหรือว่าโมเดลของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาทำงานคู่กันแล้วก็หลายครั้งที่ในยุคของท็อปเองก็ตามเนี่ยผู้บริการกีฬาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาก็สำคัญดังนั้นก็เป็นการหาว่าต้องหาควบคู่กันไปก็น่าจะเราเป็นที่ตรงนี้เราคิดว่ามาเขาที่ตรงนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้แล้วก็การบอลเนี่ยมันพุ่งไปที่ผู้จัดทีมอยู่แล้วเพราะว่าสไปร์เนี่ยสไปร์ก็อยู่ในขานะก็แต่บอลก็ถูกตีแต่ว่าทีมเล็กกับทีมใหญ่มันมีโจทย์ในการทำงานว่าทีมเล็กเยอะมันเป็นข่าวว่าหนึ่งถ้าเรามองนะตัวเลือกในทีมนี้ก่อนคนที่มาแทนท็อปเอฟไม่ทันอาเกต้าไม่ทันเห็นนะต้องให้เขาขอบกูให้ดูแต่ก่อนเขาไม่ดึงของเขามาอยากได้เขารักของเขาอยู่นี่คือเราไล่ตัวที่บอกจะย้ายน้ำมอยก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมพอเขาสร้างเรื่องใครมาไม่ได้มันถึงตัวเลือกที่มันเป็นไปได้มันก็เลยถึงเฉียงแฟนก็ที่เขาเปลี่ยนนะแต่ว่าก็ยังคนอื่นเนี่ยผมยังสนใจมากกว่าอีกคนที่มาโรเบนอโมริมใช่คนนี้เขามีชื่อลิโกมาโรเบนอโมริมเป็นไงว่ามันจะลงด้วยตัวเองอโมริมเป็นคนที่มีชื่อกับนายกใช่แบบเดียวกันเลยนี่มันเป็นแรงได้ไงโดนได้เอ็มแรงได้กันแล้วไงแรงได้ก็ไม่น้องถามเรื่องวายเรื่องแคมเปญมาจากแถวนี้ไงถ้าบอกพี่ถ้าบอกนายให้บอกพี่เองก็แล้วกันผมบอกได้มันไม่เขียนนะต้องคอหน่อยตัวอามาถึงอโมริมตอนจะเปิดก็มีสามยูนิเต็กที่ว่าเก้าอี้ของที่นายของนอนค่ะเอฟเอก็เป็นข่าวเนี่ยเพราะว่าสร้างอยู่กับทีมที่ตั้งว่าให้พวกนั้นก็เป็นทีมพวกตั้งขายปอร์ติ้งแล้วก็เป็นปิก้าเอฟซีปอร์โต้ที่ว่าสองตั้งขายนะทำนักเตะในโปรตุเกสเองหรือว่าบราซิเลียนแล้วก็แต่ไม่จำได้เนี่ยนะครับแถวนี้ก่อนเยอะเราเลยมองว่าทำให้ชื่อของเขามันมาโผล่ขึ้นมาก็อยู่ในส่วนที่เป็นอยู่ในเต็ง5หรือเต็ง3หรือเต็ง4ประมาณนี้แต่ว่าระยะเวลาในนี้ก็อาจจะมีการเพิ่มอีกจริงทีมวิเคราะห์อะไรต่างๆของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องหาให้ละเอียดต้องหาให้ละเอียดจริงๆผมว่างานใหญ่ได้ไม่รู้เลยไม่รู้เหมือนกันเลยไม่มีชื่อในตัวแทนเลยเหรอก็ยากนะเพราะว่ามันเหมือนตลาดนั่นแหละตัวกันแบบตัวดังๆหรือที่ใหญ่ๆอย่างนี้เต็งเนี้ยทำให้มันเขียนกันเป็นที่หยิบชื่อเลยนะแต่ว่ามันสบายใจเราเขียนชื่อใครได้ผมย้อนกลับไปความรู้สึกตอนที่ตั้งอยู่ในเขาแบบมันถูกใจนะที่ตกใจนะรู้สึกว่าเฮ้ยใช่คนนี้รู้สึกว่าเอางั้นเลยเราไม่อยากได้ความรู้สึกแบบนี้ต้องอยากคิดว่าเป็นใครเราถึงจะรู้สึกแบบนี้ถ้าเราต้องการดีเราก็เป็นชั้นหนึ่งว่าเราต้องมีจิ๋วอะไรอ่ะสุดท้ายวันนี้ขอบคุณคุณตังกุยมากนะคะมาให้ความรู้ให้ข้อมูลกันแล้วมาคุยกันได้แบบเอาระดับชาติแล้วก็คืนนี้ยังเป็นครึ่ง ก็ต่อจากลิเวอร์พูล ใครที่ยังไม่ง่วงนะคะลองดูเลเวอร์พูลเล่นคุณชายหน่อยอยากคิดแต่ว่าคุณชายเป็นอดีตนักเตะเลยเอามาให้ดูของเขาก่อนว่าปัจจุบันของเขาเป็นยังไงและทำไมชื่อเขาถึงโดดเด่นในยุคโคเชลซีก็มีบาเยิร์นก็มีเรอัลมาดริดก็เคยอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคเนี่ยก็ทำความรู้จัก เห็นว่าไปตลอด ความรู้จักกับฟุตบอลของทางเรือก็ในค่ายที่เป็นมิดโค้ชแล้วเราได้รู้ดีตรงนี้ ไม่ใช่ว่าฟรีโฟวิ่งฟุตบอลในวงการฟุตบอล ไหลลื่นนะไม่ใช่ร้องฟรี จะเอาแบบเห็นความชัดเจนนั่นคือช่วงตุลา